ครับสวัสดีครับวันนี้ตอนเช้านะครับก็ไกด์นะครับที่นี่นะครับก็จะพามาเที่ยวที่วัดอะไรนะวัดพระฉายครับวัดพระชัยครับผมพระฉายแล้วต่อด้วยอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลันครับผมครับก็ดูทีมงานนะครับเย้ทีมงานครับนี่นะครับจุดหมายของเราคือข้างบนนี้นะครับไปทีมงานนะคะพี่ดูสภาพก่อนนะคะอันนี้ก่อนมาค่ะก่อนมานะก่อนมาค่ะเดี๋ยวดูหลังนี่ for after ใช่ถ่ายเจ้าของคลิปอันนี้อยู่ที่กล้องนะครึ่งทางครับครึ่งทางกับกล้องถ่ายตัวเองบ้างรอดูไกด์ไปครับไปเลยครับนำหน้าไปเลยโอ้ไปครับจุดหมายของเราก็อยู่ข้างบนนะครับตอนนี้นะครับก็ถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นแล้วนะครับผมก็ผ่านมานะครับก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับอีก3 กิโลนะครับดูระยะทางนะครับที่กำลังปั่นนะฮะดูครับข้างบนชมวิวทิวทัศน์นะครับครับเดี๋ยวก็เราจะไปตัดตรงช่วงที่มันถึงเลยนะครับครับก็ตอนนี้เราก็ถึงไหนแล้วนะไกด์อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลันครับผมครับถึงน้ำตกแล้วนะครับก็แต่ช่วงนี้มันจะน้ำจะน้อยหน่อยตรงนี้นะครับแม่น้ำนะครับบรรยากาศตอนเช้าก็มีนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ครับมันครับมาตั้งเต็นท์เนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศถ้าช่วงเช้ามันจะเย็นอยู่ตอนเช้าครับเป็นยังไงบ้างครับคือปั่นจักรยานมาเนี่ยก็ผมได้เรื่องอยู่ครับได้เรื่องอยู่เนาะครับผมแต่ได้ฟิลดีครับเพราะว่าบรรยากาศข้างทางมันจะสวยหน่อยข้างทางก็ตามนี้นะครับบรรยากาศข้างทางจะโอเคถ้าเราปั่นจักรยานครับดูนะครับข้างหลังนะครับทางมานะครับตอนเช้านี่ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับครับผมแล้วข้างในเราจะข้างในจะเป็นน้ำตกครับข้างในมีน้ำตกอยู่ไปประมาณ1 กิโลครับ1 กิโลเลยเลยครับอ๋อครับไปครับอย่างนั้นครับไปดูนะครับในขณะนี้ผมก็จะถ่ายนะครับคลิปกับบรรยากาศนะครับกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกับที่นี่นะครับดูครับหน้านี้ก็ถือว่าน้ำมันไม่ค่อยเยอะนะครับ ดูครับผมก็จะดูไกด์ของผมนะครับไม่ค่อยเหนื่อยเลยนะ
เราได้รับบรรยากาศอากาศดูครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นลานนะฮะเป็นลานที่คนกางเต็นท์นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปนะครับเก็บบรรยากาศนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับสวัสดิการนะครับ ผมก็ระหว่างนี้ผมก็ต้องตามไกด์ผมไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงจุดหมายของเรานะครับ ดูนะครับ ไปกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดหมายอีกทีนะครับ นี่เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับเดี๋ยวจะเดินไปอีกประมาณ200 เมตรครับผม ครับเราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ก็จะเดินเข้าไปต่อ ดูทีมงานนะครับ ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับ แต่ละคนไม่เหนื่อยค่ะ เดี๋ยวครับเหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหม ไม่เลยครับผม ไม่เหนื่อยเนาะ ไม่เหนื่อย ครับ ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยดูครับ ไป เจอจากลมเลย ไปกันครับไปกันครับ ไปกันครับผมจะอยู่นี่ใช่ไหม จักรยานล็อกคอให้ด้วยนะครับ ครับผม เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนได้ไหม น้ำหมดเลย น้ำหมดอีก น้ำหมดเลยครับผมนี่ไงพอได้ล้างคออยู่ ชายบอกว่ากินน้ำก่อน นี่นะครับ ผมก็เหนื่อยนะครับในการกินน้ำก่อนครับ แม่บอกว่าอะไรรู้ไหมไม่กินข้าวกันก่อนเหรอนี่หนูเตรียม เดี๋ยวกลับไปจะกินไม่ได้นะ เสบียงก็ไม่มีอะไรมากครับน้ำนะฮะครับไปกันครับ โอเคลุยลุยครับผม นี่นะ เอาครับเดินเข้าทีละคนนะครับ เดี๋ยวจะได้บรรยากาศกับคลิปนะครับไปครับ ไปเลยเดี๋ยวเจ๊นำหน้าเลยเจ๊ ไปกันครับก็ตอนนี้ก็เดินผ่านเข้าแล้วนะครับ ไปกันครับ ไม่ถักก็ไม่ถักเอาถักหรือพยุง ดูทางขึ้นนะครับ ข้างๆนี้ก็เต็มไปด้วยไม้ไผ่นะครับ ไม้สัก ฝุ่นไหมไม้ไผ่ ลงเต้านะคะ ดูทางขึ้นนะครับ นี่บอกนะคะก่อนที่จะไปถึงพระฉายนะคะ ยังบออีกแล้วครับ การที่ว่าน้ำ ยังไม่เห็นพระฉายใช่ไหมอันนี้แค่3 กิโลไม่ขึ้นมา2 ปีแล้วค่ะพี่เอี้ยงยังไม่เคยขึ้นพระฉายนะครับ อันนี้นะครับทริปนี้ก็จะเป็นทริปแรกนะครับที่ผมมานะฮะนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับ กับปั่นจักรยานประมาณสัก20 ปีนะฮะยังไม่เคยปั่นนะครับ ตอนนี้ขาก็เริ่มหมดแรงนะครับ แต่เราก็ยังสู้นะครับ จุดหมายของเราอยู่ที่ไหนนะ พระฉาย พระฉายครับ เขาพระฉายนะครับได้ถ่ายให้ดูยังครับจุดหมายตะกี้ ครับถ่ายแล้วครับทางขึ้นแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดหมายครับ ทางขึ้นนี้ก็เต็มไปด้วยนะครับ หินภูเขานะครับนี่ครับข้างๆนะฮะ อันที่ของเขาเองไม่ได้นะนี่เป็นพยานนะบ้านนี้นี่อ่านเป็นแต่ของป่าอะไรนะหมีดำเขารอดนะแต่หน่อไม้เราไม่รอดนะ พอผมเดินแบบนี้ผมก็คิดถึงสมัยตอนไปเรียนลูกเสือนะครับ เดินป่าครับโอเคครับทางขึ้น จะต้องไปก่อนเยี่ยงแล้วค่อยว่าเดินต่อเนื่องหน่อยได้ไหมหรือว่ามันจะเซฟเลย ไม่แล้วก็ไม่เราตัดใส่ได้ไงไปครับก็เดี๋ยวก็ไปเจอที่จุดหมายทีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไม่เหนื่อยนะครับ พี่คุณบอกว่า3 กิโลโอ้ในแบบรอค่ะในแบบรอ ดูครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับ น้ำตก3 ลันนะครับ เดี๋ยวผมถามไกด์ผมก่อนนะครับ ไกด์เนี่ยนะฮะไกด์ครับไอ้น้ำตกอยู่ที่ไหนครับ น้ำตกเราต้องเดินไปประมาณ3 กิโลนะครับ 3 กิโล แต่ดูแล้วตอนนี้เราน่าจะไม่ไหวกันแล้วครับผมแต่ถ้ามีใครไหวเดี๋ยวเดินอีก3 กิโลเดี๋ยวผมพาไปเนาะ เดี๋ยวนะไอ้3 ลันนี้คือตรงไหนครับ 3 ลันคือตรงนี้ครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายใกล้ๆให้ดูครับ ตอนนี้คือน้ำมันแห้งหมดแล้วพี่ ตัวนี้น้ำมันตามฤดูกาลครับผม โอ้โหน่าโดดนะครับน้ น้ำตามฤดูกาลครับผมน้ำล่องหน ำตอนนี้เดือนอะไรนะครับ
ช่วงนี้เราอยู่เดือนกุมภาย่างเข้ามีนาครับผม น้ำไม่มีนะฮะช่วงนี้ฮะ ครับก็จะตามฤดูกาลครับผมเดี๋ยวเดือนหน้าเมษามันจะแห้งแล้งกว่านี้ โอ้แห้งกว่านี้อีก ใช่ครับผมตอนนี้ยังแห้งไม่พอนะครับ โอ้ เอาช่วยหน่อยครับผม ไกด์ผมไม่ไหวแล้วนะครับ ดูสภาพแต่ละคนนะครับนะฮะ เมื่อคืนเรากินน้ำจนแห้งฮะ กินน้ำปะนะน้ำปะนะนะครับ กินน้ำจนแห้งเมื่อคืน ตอนนี้เหงื่อผมก็เริ่มท่วมแล้วนะครับ ท่วมแล้วนะฮะ น้ำท่วมแล้วครับ แต่ความเสียหายมากนะครับ ดูน้ำตกครับ แต่จริงๆทางเข้ามาคือทางเจ้าหน้าที่เขาก็ติดป้ายบอกอยู่นะครับ ว่าน้ำตกตอนนี้นะครับไม่ใช่หน้ามันนะครับ ดูนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะนี่นะฮะสามหลั่นครับ ก็จะมี1 2 3เป็นยังไงบ้างครับข้างบน น้ำเยอะไหม เดี๋ยวไปปั๊มก่อนนะ ไม่มีเนาะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เจอนะฮะไม่มีน้ำนะครับไกด์ครับ ตอนนี้จะฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่นี่ไหมครับ ถ้าเรามาเที่ยวนี่ขอให้มาเที่ยวถ้าว่าเป็นฤดูกาลหน้าน้ำหน้าฝนอย่างเงี้ยน้ำไม่สวยมากครับ น้ำมันจะมีให้ในช่วงนี้ว่าเดือนประมาณเดือนพฤศจิกาธันวามกราต้นยังมีอยู่ครับผม ครับ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะไปใกล้จะถึงหน้าแล้งแล้ว คือไม่มีนะฮะหน้านี้ แต่ถ้าเข้ามาก็เข้ามาได้เพื่อชมธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ครับ อ๋อ แต่ว่า ครับ น้ำมันจะไม่มีแค่นั้นเอง ครับนี่ เป็นไกด์นะคะแต่มาจากใต้ครับ บรรยากาศนะครับที่จะมาเที่ยวนะครับ ใช่ครับผม ดูครับข้างๆนะ ถ้ามานอนพักตอนเช้าๆอ่ะจะโอเคอยู่นอนพักมาตอนเช้าแล้วมาเดินเล่นได้อยู่ออกกำลังกายเป็นการฟิตกำลังมาในตัวครับผม ครับ ตอนนี้ ออกกำลังกายได้อยู่ เหงื่อก็ท่วมเลยนะครับผมเหงื่อท่วมเลยนะ ออกกำลังกายฟิตจริงไหม ครับดู เดี๋ยวนะนกเงือก ครับเดี๋ยว นกเงือกนกเงือก เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายตรงต้นน้ำให้ดูนะครับวันนี้นะ ไม่มาช่วงหน้าฝน ครับ ดูจากข้างล่างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปฮะไหนๆก็มาแล้วนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปที่จุดพักที่3นะครับ พักที่3ของแหล่งกำเนิดของน้ำตกสามหลั่นนี้นะครับ ดูนะครับ ดูครับนี่ครับทางขึ้นนะครับข้างบนนี่ครับนะครับดูอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศนะครับ ครับ เสร็จจากน้ำตกแล้วก็จะเดินทางไปที่ไหนนะไกด์ วัดพระพุทธฉายครับผม วัดพระพุทธฉายนะครับ ตอนนี้นะครับเราเกิดปัญหาอยู่นะครับเนื่องจากใส่เกียร์สุดครับใส่เกียร์สุด จักรยานเราแรงเหลือเกินนะครับ วิ่งจนโซ่นะฮะหลุดออกจากเกียร์เลยนะครับ ครับทีมงานก็กำลังช่วยกันอยู่นะครับ นี่ไงเนี่ยยกเลยตา มันดำมันจะกลัวเลย ไม่มีไกด์เนี่ยผมก็ไปไม่เป็นนะครับ ต้องรอนะฮะต้องรอไกด์ก่อน แดดเริ่มร้อนแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณกี่โมงแล้วนะ
4 โมงก็คือ 10 โมงอะเนาะ 10 โมงครึ่ง เข้าอยู่ไหนวะ 10 โมง 30นะฮะ มันขึ้นลงเอาตัวนี้ออกนะดำ ดูนะครับเรา ยุ่งหมดนะโดน โอ้ดูครับล้อนี่ลากล้อเลยนะครับล้อคือขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับ เนื่องจากโซ่เขาติดนะครับ ไปครับโซ่ติดครับโซ่ติด ไม่เป็นไร ครับ ไม่เป็นไรครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวครับเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับ ก็ของที่นี่นะครับของน้ำตกนะครับ ก็ถือว่ามีน้ำใจพอสมควรนะครับ นี่เลยน้ำได้อยู่ล้นยืดเป็น ดูนะครับ ของเราเกิดปัญหาจากตรงไหนนะครับอ๋อตรงนี้มันเข้าเกียร์เข้าข้างในเลยนี่นี่ตรงนี้เข้าข้างในเลย ผัดอยู่ดีอ่ะป้าไม่มีเลย เข้าข้างในเครื่อง ไม่ขึ้นนั่นเลยโซ่ เครื่องมือก็ไม่มีเลย เรียบร้อยแล้วเข้าไปตีข้างในมั้ยมันใหญ่มือดึงตัวมือดำไหม เอาข้างล่างขึ้นก่อนได้ไหมข้างล่างขึ้นนี่ข้างล่างเข้าให้มันให้มันเข้าจานกัน อุ้ย นี่ข้างล่างให้มันเข้าจานกัน ก็มันหลุดออกมาข้างนอกเนี่ย เอาลง ไม่มาดิ ขาดเลยนี่มันติดที่มันเข้าข้างในเลยนั่น หนักเลย ให้หลุดก็ช่างมันข้างหน้า แต่เอาตรงนี้ให้มันนั่นก่อนเนี่ยมันหลุดเข้าข้างในเลยปัญหามัน มีผ้าไหมรถ แผนกไลฟ์สดก็ไลฟ์ไป เดี๋ยวเรา เหงื่อจกอะ เดี๋ยวขอซ่อมจักรยานก่อนนะครับพอดีจะไปไม่ถึงจุดหมายครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันข้างบนนะครับ ที่วัดพระฉายนะ ใช่ครับ วัดพระฉายครับครับ ตอนนี้นะฮะเรากำลังปั่นจักรยานขึ้นเขานะครับ ดูนี่ก็จะมีเพื่อนลิงนะครับนะฮะอีกคนหนึ่งครับสมาชิกนู่นนะครับไม่ไหวโอ้ขึ้นอย่างนี้ ดูพี่เขาจะขึ้นให้ดูนะครับ ไปแล้วอ่ะพี่เขาวนอีกรอบนึงนะดูครับทีมงานแต่ละคนนะไหวไหมครับสู้นะ เป็นนะสู้ ดูพี่เขานี่ไหวนะฮะนี่ครับขนาดจักรยานมีเกียร์นะฮะจริงๆมันขึ้นไหวนะครับ แต่ขามันไม่มีแรงปั่นนะครับ เนื่องจากไม่ได้ปั่นนานนะครับ จักรยานมันธรรมชนะมันคือไหวครับผมแต่ต้นปั่นไม่ไหว ดูตอนนี้ผมนะครับแทบจะคลานเลยนะฮะดูครับแต่ละคนนะตอนมานี่ก็ถือว่าไม่ทุรักทุเลขนาดนี้นะครับที่ไปน้ำตกเมื่อกี้นะครับเฮ้ยได้ยินเสียงเขาถึงแล้วเขาถึงเลยนะโอ้โหโอ้ดูพี่เขานะครับแซงหน้าไปถึงนู่นแล้วนะครับโอ้สุดยอดครับนู่นฮะดูจากมองจากข้างล่างนะครับก็จะมีรถขึ้นมานะครับดูนะครับกำลังปั่นขึ้นมานะฮะดูครับ
ขนสัมภาระขึ้นไปนะฮะครับตอนนี้เราก็มาถึงบันไดขึ้นแล้วนะครับโอ้โห ถึงจุดนี้แล้วนะครับ ดูนะครับเพื่อน เราถือกัน ไม่เป็นไร ดูครับก็ขึ้นมานะฮะครับตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ ถึงจุดหมายของเรานะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาตีนี่ก่อนนะครับนี่ครับไหนๆขึ้นมาแล้วก็มาตีนะครับไปครับผมก็จะตีลั่นระฆังให้ครบทุกวันนะครับนี่นะครับไหนๆขึ้นมาแล้วนะครับย้อนแสงมองไม่เห็นเลยครับดูวิวข้างล่างนะครับโอ้โหดูวิวครับจุดหมายของเราครับคือที่ตรงนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงครับเหนื่อยไหมฮะการเหนื่อยครับผม เหนื่อยเนาะครับ แต่ในภาพคุ้ม คุ้มเนาะ อยู่ทางด่วนนะนี่ทางด่วน โอ้โหก็ยัง โคราชครับผมทางด่วนโคราช ยังสวยนะฮะข้างบนนี่มองเห็นหมดเลยเนาะ ใช่พี่นู่นเลยทางด่วนโคราชครับผม ครับ ทางด่วนโคราชสวยครับพี่ นี่วิวสวยนะครับมันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเนื่องจากตอนนี้แดดแสงแดดนี่จัดมากเลยนะครับ ไปด้วย เอาของไหนบ้างล่ะ ไปกันเลยไหม เรียกว่ารับแสงเลย ฮะเนี่ยนะครับทีมงานก็ให้มาถ่ายรูปด้วยนะครับจริงๆผมไม่ค่อยจะเข้ากล้องนะฮะไม่ค่อยจะเข้ากล้องเท่าไหร่นะครับ แสบตาท่านี้มั่งยกมือขึ้นแสบตา หันหน้าไปฝั่งโน้น หันหน้าไป อุ้ยนี่คือทางกลับบ้านเราใช่ไหม ผมกลัวความสูงนะครับดูความสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับโอ้ตอนนี้ไม่ให้ขึ้นนะครับ ทางนี้ปิดนะครับไม่ให้ขึ้นครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าพระพุทธบาทแล้วนะครับเราก็จะพาเข้ามาดูนะครับข้างในนะฮะอุ้ย นี่นะครับนี่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นมาสักการะนะครับขึ้นมาดูนะฮะนี่นะครับ อันนี้บอกให้ครับวางดอกบัวแล้วปิดทองได้ตลอดครับ เว้นแต่กระจกไม่ให้เสริมดวงอายุเราเท่าไหร่เกินบาท2 บาทก็เสริมดวงร้อยหมอกพระ นี่นะครับ แต่ตู้ร้อยก็หมอกพระติดโพร้อยก็หมอกพระวางนี้ร้อยก็หมอกพระ ลุงก็มาแนะนำ อันนี้เรามาดูกันครับใครยังไม่เคยเห็นดิโป้หวานอยู่หน้าครับ ครับ อันเดี๋ยวเกินอย่างนี้ก่อน 2,000 กว่าปีเท้าท่านแห่งนี้นะต้องถูก8 ศอกท่านได้เหมือนโบสถ์ได้ครับ แล้วก็ดูรูปนะครับ ลึก3 เมตรครึ่งใช่ไหมเนี่ยรอยลึกดินเท้านิ้วโป้งยาว
2 เมตรครึ่ง นี่นะครับ เนี่ยกราบไหว้และเสริมดวงดีมากเลยอำเภอผู้หวานไม่ดีแล้วเขาปู่ย่าตายายไม่รับรักษาคือโยมดีเสียการที่ 3 สร้างแบบนี้ใหญ่ๆเป็นครอบตอนนี้ไปเห็นจำลองครอบครับของแท้ไม่มีแล้วครับอำเภอผู้หวานนะอันนี้ยังดั้งเดิมอยู่นะดั้งเดิมวัดนี้มีเงาเจ้าพระฉายกับเท้าป่านะ2 อย่างใกล้ๆตรงนี้โบสถ์หลวงพระนะคนถามจังเลยตรงนี้อะไรใกล้ๆโบสถ์หลวงพระครับเป็นดวงอย่างเดียวให้เกินอายุ19 ไป 20 25 ไป 26เกินอายุบาท2 บาทที่เป็นดวง นี่นะครับลุงก็มาแนะนำนะครับข้างในนะครับ คราวนี้ใครไม่เสริมดวงตรงนี้ทำบุญกระเบื้องนอกละ20 บาท 30 บาทได้100จะมอบพระให้กันอันนี้ประมาณ5 คน 10 คน 5 คนก็ได้ยืนตรงหน้าอยากรู้บอกได้บอกยืนหน้าอยากไปดูไหมอยากไปดูต้องบอกผมก่อนนะไม่บอกผมไม่บอกให้คือผมโดนบ่อยหาว่าบังคับให้ดูอ่านนะ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศข้างในนี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นปิดทองนะครับโอ้ผมก็จะมาปิดทองปิวไปแล้วครับ ไม่ได้ติดนะครับปิวไปแล้วแต่ก็ลงอยู่ในบ่อนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมาปิดเป็นพระนอนนะครับพระนอนก็ปิดที่มือนะครับผมติดที่มือแล้วก็ติดที่มือแล้วก็ติดที่ใบหน้านะครับไว้ที่หูนะครับ นี่นะครับผมก็จะปักตรงนี้นะครับนี่นะครับผมก็ออกมาแล้วนะครับ เอาฟังก่อนดูท่านนี้เสร็จแล้วไปที่2นู่นดูภูเขานู่นสูงเป็นหัวผู้หญิงนอนซ้ายชายนอนขวาแต่งงานแล้วท้อง3 เดือนครับดูเสร็จแล้ว5 นาทีเดี๋ยวจะบอกต่อเอาเป็นคนไม่ใช่ นี่นะครับลุงบอกว่าภูเขาเป็นผู้หญิงนอนท้องนะครับดูเอาเองนะครับว่าใครมองเห็นเป็นรูปอะไรนะครับนี่นะครับ ผมก็จะถ่ายให้เห็นนะครับให้เพื่อนๆดูเอาเองนะครับนะฮะจินตนาการเอานะครับ มองเสร็จยังให้มอง5 ทีเสร็จแล้วยันบอกแผนที่ทิศไทยต่อไปครับ ลูกไปยืนไม่จะถ่ายให้ ข้างหลังนี่เป็นอะไรนะครับลุงข้างหลังนี่ครับเนี่ยที่บอกว่าลุงบอกให้มองอะไรนะฮะ นั้นมันที่ที่1สาวนอนหงายไม่แต่งงาน อ๋อตรงนี้นะครับลุงบอกว่าสาวนอนหงายก็ถือว่าสาวโสดนั่นแหละครับนี่นะฮะมองเอานะครับผมก็ขึ้นมาถ่ายให้ดูแล้วนะครับว่าใครมองเห็นเป็นรูปอะไรบ้างนะครับ มองเสร็จยังมองเสร็จแล้วมองแผนที่ที่ไทยนี่ นี่นะครับตรงนู้นนะครับนี่ครับ หายสลายหายหมด ตรงปลายที่ผมชี้นะ แค่นั้นก็แค่นั้น นะครับลุงบอกว่าเป็นผู้หญิงนอนหงายนะครับมองเองนะครับผมก็ถ่ายให้ดูแล้วนะ ใครอยากดูบอกให้ครับใคร ไปกันครับ ไม่ดูผมก็ไม่บอกแล้วครับ ลุงบอก เดี๋ยวให้ดู เอา ไม่ได้เลยของแท้ครับเดี๋ยวบอกให้ของแท้ครับเท่ากับอำเภอพุทธบาทไม่มีแล้วครับท่านโยนเหรียญเสียแล้วเอาจำลองครอบแล้วครับจำลองเท่ากับนี่ครอบครับไล่แล้วทำได้เลยครับ ผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ ข้างในตรงนี้ผมก็จะไม่เสียบนะฮะ
นะครับ ไหวข้างในข้างนอกได้จะเข้าใน นี่นะครับบรรยากาศของข้างๆนะครับข้างๆของที่ล้อมรอบนะครับของพระพุทธบาทนะครับนะฮะหรือว่าเป็นรอยเท้าพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับนี่ครับ ที่ไหน เดี๋ยวนะครับตอนนี้นี่ จำนวนสมาชิก หายเหนื่อยกันหรือยังครับ หายเหนื่อยแล้วแต่สมาชิกไม่ครบ ไก่ผมหายใช่ไหม ไกด์หายครับ ครับ ไกด์อยู่ข้างล่างครับ ไกด์ไม่ไหวแล้ว ครับเนื่องด้วยระหว่างทางนะครับมาเนี่ยเกิดปัญหานิดนึงนะครับนะฮะไกด์ของผมนี่จะเป็นโซ่จักรยานนะครับเข้าเกียร์นะฮะขับปั่นต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็นิ้วนะฮะก็จะเกิดเป็นแผลนะครับ ก็เลยบอกว่า เขาเสียงระเบิด นะครับก็เลยบอกว่าปั่นจักรยานไม่ได้นะครับนะฮะ เจ็บเพื่อนปั่นจักรยานไม่ได้ ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลงขาลงแล้วนะครับ เราเดินลงนะฮะไม่ใช่ขาลงนะฮะครับก็คลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ